รู้ไหมว่าเพลียงที่เกาะใต้ท้องเรือจริงๆแล้วมันคือสัตว์จำพวกเดียวกับปูหรือกุ้งพออยู่ในช่วงตัวอ่อนมันจะลอยไปตามน้ำจนเจอพื้นแข็งอย่างท้องเรือแล้วเกาะถาวรไปตลอดชีวิตจากนั้นจะสร้างเปลือกแข็งหุ้มตัวไว้แล้วใช้ขาเล็กๆกรองแพลงก์ต้อนกินเป็นอาหารแต่พอมันเกาะเยอะๆเข้าเรือจะแล่นช้าลงเพราะเกิดแรงต้านน้ำส่งผลไปถึงเครื่องยนต์ที่ต้องทำงานหนักขึ้นทำให้เปลืองน้ำมันสุดๆและถ้าไม่กำจัดออกเพลียงพวกนี้ยังสามารถกัดกร่อนพื้นผิวของเรือได้การกำจัดเพลียงเลยต้องใช้แรงขูดหรือน้ำแรงดันสูงฉีดล้างออกบางแห่งก็พ่นสีกันเพลียงไว้ตั้งแต่ต้นเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกาะใหม่เรียกได้ว่าเจ้าตัวจิ๋วพวกนี้สร้างปัญหาใหญ่ให้เรือได้มากเลยทีเดียว